วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การไป Work and Travel ที่อุทยานแห่งชาติ Yosemite California สหรัฐอเมริกานะคะช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ที่ผ่านมาในตำแหน่ง Housekeeper ที่ Curry Village ค่ะซึ่งเราไปกับเอเจนซี่ OAG แล้วก็ไปทำงานมาประมาณ 3 เดือนครึ่งเลือกวันเริ่มงานประมาณวันที่ 12 พฤษภาคมจนถึง 30 สิงหาคมนะคะซึ่งมันเป็นปีแรกของ OAG ด้วยที่ได้พาเด็กไปทำงานที่ Yosemite เราก็เลยไม่ค่อยมีรีวิวของการทำงานที่นี่นะคะก็เลยอยากที่จะมาทำคลิปให้กับใครหลายๆคนที่สนใจอยากไปทำงานที่นี่ได้มาดูกันนะคะตอนที่เราไปเนี่ยเขารับแค่5คนก็คือเป็นตำแหน่ง Housekeeper ที่ Curry Village 3 คนแล้วก็ตำแหน่ง Dishwasher ที่ Awani Hotel อีก2 คนนะคะโชคดีมากที่พวกเราผ่านวีซ่ากันทั้งหมด5 คนเพราะว่าทุกคนเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายซึ่งมันก็โอกาสผ่านค่อนข้างยากก็โชคดีที่เราผ่านมาได้นะคะโดยคำถามที่เราได้เนี่ยก็มี2คำถามก็คือ1เคยไปประเทศอะไรมาบ้างแล้วก็2กลับมาจะมาทำงานอะไรนะคะแล้วหลังจากที่เราผ่านสัมภาษณ์เสร็จนะคะเราก็จะต้องมาซื้อตั๋วเครื่องบินเมลไปหานายจ้างว่าเราผ่านวีซ่าแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วเขาก็จะส่งรายละเอียดข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็น welcome letter หรือว่าเราต้องไปเช็คอินที่ไหนต้องเตรียมอะไรบ้างนโยบายที่พักหรือว่าการแต่งกายของพนักงานโดยคลิปนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นพาร์ทๆนะคะถ้าใครอยากดูแค่เฉพาะหัวข้อไหนก็สามารถกดข้ามไปในแต่ละ time stamp ได้เลยหากใครที่ไม่รู้จัก Yosemite นะคะ Yosemite เนี่ยก็เป็นอุทยานหินแกรนิตที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็สวยมากๆในอเมริกานะคะอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียห่างจากซานฟรานประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนาะในอุทยานเนี่ยก็มีพื้นที่กว้างใหญ่มากๆมีธรรมชาติหลากหลายไม่ว่าจะเป็นป่าสน Giant Sequoia แม่น้ำเมอร์เซดหรือว่าน้ำตก Yosemite ซึ่งเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือนะคะมีทะเลสาบหลากหลายแห่งแล้วก็ทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นสัตว์ต่างๆออกมาเดินเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกวางหมีบ๊อบแคทกระรอกแล้วก็ในอุทยานเนี่ยก็จะมีจุดสำคัญที่น่าสนใจนะคะเช่น Half Dome El Capitan หรือว่า Tunnel View เนาะส่วนใครที่เป็นสายธรรมชาติสายลุยสาย outdoor ก็น่าจะชอบที่นี่นะคะเพราะภายในอุทยานนะคะมีพื้นที่ที่ให้แคมปิ้งเดินป่าปีนเขาเยอะมากส่วนใหญ่วัยรุ่นที่สายลุยเนี่ยก็เข้ามาทำงานที่นี่กันเพราะว่านอกจากจะได้เก็บเงินแล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้ชีวิตไปได้ด้วยหัวข้อต่อไปนะคะเราจะพูดถึงการเดินทางเข้าอุทยานนะคะหลักๆก็จะมี2ทางด้วยกันก็คือไปลงที่เฟรสโนกับลงที่ซานฟรานนะคะถ้าใครที่บินไปลงซานฟรานนะจะต้องนั่ง2ต่อด้วยกันก็คือนั่งรถไฟ Amtrak จากซานฟรานไปที่เมืองเมอร์เซดนะคะแล้วก็นั่งหยาดบัสจากเมอร์เซดไปที่ Yosemite นะคะซึ่งหยาดบัสเนี่ยคือรถบัสที่วิ่งรับส่งคนในรูท Yosemite นั่นเองรูทนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะสามารถจองตั๋วรถไฟรถบัสผ่านเว็บไซต์ Amtrak ได้เลยเพราะว่าตั๋วมันจะถูกกว่าซื้อแยกส่วนรูทที่2นะคะก็คือบินไปลงที่เฟรสโนเนาะอันนี้ก็จะนั่งรถแค่ต่อเดียวนะคะคือนั่งหยาดบัสจากเฟรสโนไปที่ Yosemite ได้เลยรูทนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงแล้วก็ซื้อตั๋วได้ผ่านเว็บไซต์ของยาดได้เลยนะตอนนั้นเนี่ยเราก็เลือกไปลงที่เฟรสโนเพราะว่ามันใกล้กว่าแล้วก็ถูกกว่าซึ่งเราก็ค้างที่เฟรสโน1 คืนนะคะแล้วก็ขึ้นยาดในวันรุ่งขึ้นเนาะเราเลือกขึ้นยาที่สถานี Amtrak Greyhound นะคะลงที่ Yosemite Valley ในอุทยานเนาะจริงๆเราสามารถบอกคนขับรถบัสให้ drop ที่ Curry Village ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ใกล้กับที่เช็คอินเข้าที่พักส่วนสิ่งของที่เราจะต้องเตรียมเข้าอุทยานนะคะอย่างแรกก็คือถุงนอนนะคะเพราะว่าบ้านพักเราเนี่ยมีแค่ฟูกแล้วก็กลางคืนอากาศหนาวมากๆถ้าเราไม่มีถุงนอนคืนแรกมันอาจจะยังไม่พร้อมที่จะไปหาผ้าห่มหรือหาหมอนอะไรอย่างนี้เนาะก็แนะนำให้ไปซื้อในเมืองก่อนที่จะขึ้นไปในอุทยานนะคะอย่างที่2เนี่ยก็คือซิมการ์ดเนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาเลยว่าจะซื้อหรือจะไม่ซื้อนะคะแต่สำหรับเราเนี่ยเราซื้อของ AT&T นะเป็นแบบหารกันกับเพื่อนแต่คิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ด้วยความที่ในอุทยานมันก็ไม่ได้มีสัญญาณที่เสถียรขนาดนั้นเนาะแล้วก็เทียบกับราคาที่ค่อนข้างสูงด้วยข้อดีของการมีซิมการ์ดนะคะก็คือในบางจุดของอุทยานเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้สามารถเอาไว้ใช้โทรออกในยามจำเป็นหรือว่าใช้ส่งข้อความหาเพื่อนในยามฉุกเฉินหรือติดต่อกับ HR อะไรแบบนี้ได้นะคะหรือว่าแบบเวลานายจ้างอาจจะขอเบอร์โทรศัพท์เราเพื่อติดต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ในการที่จะเอาไปใช้เปิดบัญชีธนาคารแล้วแต่ว่าการใช้งานของแต่ละคนว่าเป็นยังไงอย่างที่3นะคะก็คือรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้นสำหรับการใส่ทำงานนะคะอย่างที่4นะคะก็คือพวกอาหารแห้งมาม่าโจ๊กน้ำพริกซองหรือว่าพวกผงปรุงอาหารต่างๆนะ
อย่างที่5นะคะก็คือยารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นพารายาแก้เมายาแก้ท้องเสียนะคะรวมไปถึงยากันยุงบัคสเปรย์ต่างๆเพราะว่าในอุทยานเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกแมลงพวกยุงอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเนาะก็ถ้ามีสิ่งเหล่านี้มันก็จะช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกอาหารหรือพวกยาจะไม่ต้องกังวลขนาดนั้นเพราะว่าในอุทยานมันก็มี grocery ที่เราสามารถไปซื้อตอนหลังได้นะคะหลังจากที่เราเข้ามาถึงตัวอุทยานแล้วนะคะอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเราจะต้องเดินไปหา housing ตามแมปที่นายจ้างส่งเมลมาให้นะคะเพื่อทำการเช็คอินต่างๆเขาก็จะให้กุญแจมาพาไปส่งที่บ้านพักนะคะแล้วก็พาไปดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนเนาะส่วนตรงบริเวณ housing ตรงนั้นเนี่ยก็จะมี wellness center นะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่พนักงานก็จะมาแฮงเอาท์กันมาใช้ Wi-Fi กันเล่นฟิตเนสบางทีก็จะมีกิจกรรมส่วนกลางให้ทำไม่ว่าจะเป็นโยคะดูหนังหรือพาออกไปฟิลทริปต่อมาเราก็จะมาพูดถึงบ้านพักกันนะคะบ้านพักเราเนี่ยมี2ที่สำหรับเด็กเวิร์กนะก็จะมีที่ชื่อว่า Boys Town กับ Huff นะคะ Boys Town เนี่ยจะเป็นโซนที่เงียบหน่อยไม่ค่อยเป็นสายปาร์ตี้ส่วน Huff เนี่ยก็จะเป็นแบบสายปาร์ตี้เลยที่พักที่นี่นะคะถูกมากก็ตกอยู่ที่$20ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองเราพักที่ Boys Town เนาะแล้วก็จะมารีวิวบ้านพักใน Boys Town ว่าเป็นยังไงสำหรับตัวบ้านนะคะก็คือจะเป็นเต็นท์เนาะเต็นท์กลางป่านอนรวมกัน3คนมีเตียงให้แล้วก็มีตู้เก็บของให้อย่างละ3มีฮีตเตอร์ให้สำหรับกันหนาวตอนกลางคืนนะคะส่วนเตียงเนี่ยก็มีฟูกมาให้อย่างเดียวเราก็เลยจะต้องเตรียมถุงนอนมาด้วยนะส่วนใครที่ทำงานเป็น housekeeper นะคะก็อาจจะขอพวกหมอนปลอกหมอนผ้าปูเตียงจากเมเนเจอร์มาได้นะส่วนประตูห้องนะคะข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกรล็อกแต่ว่าข้างนอกก็จะเป็นแม่กุญแจล็อกพูดง่ายๆก็คือไม่ได้เป็นระบบแบบลูกบิดมีกุญแจแล้วจะใครจะเข้าออกตอนไหนก็ได้ไอ้สิ่งเนี้ยมันทำให้ถ้าใครบางคนในห้องยังไม่กลับมาเราจะไม่สามารถล็อกประตูห้องได้เพราะว่าเขาจะเข้าห้องไม่ได้ก็อาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แต่ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เจอสิ่งแปลกๆอะไรหรือว่าไม่ได้เจอขโมยของอะไรเพราะว่าของมีค่าส่วนใหญ่สามารถเอาไปใส่ในตู้เก็บของได้แล้วก็ของกุญแจไว้นะคะสำหรับห้องน้ำนะคะก็เป็นห้องน้ำแชร์เนาะแยกชายหญิงแล้วก็มีห้องน้ำคนพิการห้องน้ำเนี่ยตอนแรกเราก็แอบกลัวเหมือนกันว่ามันจะไม่สะอาดเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วสะอาดมากเพราะว่ามีแม่บ้านมาทำความสะอาดทุกวันนะคะแล้วก็มีระบบน้ำอุ่นเนาะสำหรับโซนห้องครัวนะคะก็แชร์เหมือนกันเนาะค่อนข้างเล็กมีไมโครเวฟมีตู้เย็นเตาอบเตาแก๊สมีโต๊ะ1ตัวเก้าอี้4ตัวซึ่งน้อยมากๆถ้าเทียบกับคนในโซน Boys Town นะคะโดยเฉพาะตู้เย็นเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่แบบสุดๆแล้วเพราะว่าล้นมากๆคือทุกคนเหมือนแบบว่าเอาของมาเก็บในตู้เย็นแล้วก็ยัดใส่กันเข้าไปนะคะถ้าใครจะเอาของมาเก็บในตู้เย็นเนี่ยเราก็แนะนำให้แบบว่ามีถุงเป็นของตัวเองหรือมีกล่องแล้วก็เขียนชื่อเอาไว้นะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะหายแน่นอนส่วนเวลาที่คนเยอะๆในครัวเนี่ยก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะเป็นเวลาที่แบบว่าคนเข้ามาแบบ make friend กันบางทีเราก็มีแลกเปลี่ยนอาหารกันบ้างสำหรับอาหารการกินนะคะก็เราสามารถที่จะทำในครัวได้จากวัตถุดิบที่เราเตรียมมาจากประเทศไทยนะหรือไม่ก็สามารถซื้อวัตถุดิบได้จากใน Village Grocery นะคะหรือบางทีเนี่ยอาจจะได้เพื่อนที่ทำงานในครัวเอามาให้ตอนกลางคืนอะไรแบบนี้สำหรับโซนซักผ้านะคะก็จะฟรีสำหรับพนักงานแล้วก็ในห้องซักผ้าเนี่ยก็จะมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าประมาณ 3-4 ตัวนะคะแต่ว่าต้องซื้อผงซักฟอกมาเองซึ่งในอุทยานก็มีขายก็คือใน grocery นั่นเองโดยส่วนตัวเราเนี่ยเราคิดว่า housing อ่ะก็ดีกว่าที่คิดไว้เลยแต่ว่าอาจจะต้องมีส่วนที่เราต้องแชร์กับคนอื่นอาจจะเสียพื้นที่ส่วนตัวไปบ้างถ้าเป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรมากมันก็ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบ make friend ก็อาจจะแบบชอบที่นี่เลยส่วน location ก็คือวิวสวยมากมันคือกลางป่าแล้วก็เป็นวิว half dome ป่าสนอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากเราสามารถที่จะเดินออกไป hiking หลายเทรลมากๆในบริเวณนั้นหรือว่าจะเดินไปน้ำตกเดินไปแม่น้ำก็ได้แล้วใกล้ๆตรงนั้นก็คือ Curry Village Grocery เนาะสามารถเดินไปซื้อของนู่นนี่นั่นได้แต่ว่าอาจจะห่างจาก Wellness Center ประมาณ 10-15 นาทีอะส่วนใหญ่ก็มักจะเดินไปนั่นแหละถ้าเดินตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะต้องระวังว่าสัตว์ป่าออกมาเดินเล่นตอนกลางคืนอาจจะต้องพกไฟฉายไปด้วยเพราะว่าที่นี่มืดมากไม่ค่อยเปิดไฟเท่าไหร่ในพาร์ทนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการเตรียมตัวก่อนเริ่มทำงานนะคะอย่างแรกนะคะก็คือ orientation หรือว่าปฐมนิเทศเนาะบางทีเขาก็จะให้เราฟังข้อมูลในฮอลนะคะแต่ว่าตอนปีเราเนี่ยเราแค่ได้กรอกข้อมูลในคอมนะคะหลักๆก็คือให้กรอกประวัติเราชื่อที่อยู่อีเมลวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้เนาะซึ่งตรงพาร์ทนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกช่องทางการได้รับเงินจากนายจ้างนะคะก็จะมี3ประเภทก็คือเป็น paper check pay card แล้วก็เป็น bank account เนาะ
2 อาทิตย์แรกเนี่ยเราก็จะได้เป็น paper check ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นสิ่งที่เราเลือกไว้สำหรับเราเนี่ยเราเลือกเป็น pay card ไปซึ่ง pay card ก็จะเหมือนเป็นบัตรเดบิตเนาะที่นายจ้างก็จะโอนเงินมาให้เราทุกสัปดาห์แล้วเราก็สามารถที่จะเอาบัตรนี้ไปรูดซื้อของต่างๆได้แต่ว่าหลังจากที่ผ่านไป2 เดือนเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ pay card สักทีสุดท้ายเราก็ต้องลงไปเปิดบัญชีธนาคารในเมืองแล้วก็ให้นายจ้างโอนเข้ามาแทนแล้วก็ในระหว่างช่วงที่เรารอเขาออกบัตรพนักงานนะคะเราก็จะได้เป็นเหมือนบัตรแบบชั่วคราวมาก่อนเนาะซึ่งเราสามารถเอาไปลดราคาได้หรือว่าเอาไปแสดงตัวว่าเราเป็นพนักงานที่นี่ได้ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการโทรไปหา CIE เนาะเราก็จะต้องโทรรายงาน CIE ว่าเรามาถึงตัวอุทยานแล้วนะซึ่งในพาร์ทนี้ก็จะเป็นการโทรพร้อมกับ HR เขาก็จะสอบถามข้อมูลต่างๆแล้วก็แค่แบบว่า approve ว่าข้อมูลนี้ถูกต้องไหมตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่ Wellness Center เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปโทรหา CIE เพื่อบอกว่าเราเริ่มงานแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะพาเราไปทำแบบ drug test เพื่อตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือ drug test หรือว่าการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะคะจะให้ทำแค่ตำแหน่ง housekeeper เพราะว่าจะใกล้ชิดกับแขกโดยเขาก็จะให้เราตรวจปัสสาวะแค่นั้นส่วนหัวข้อต่อไปก็คือการทำ social security number เนาะตัวนี้ HR ก็จะเป็นคนพาไปทำในเมืองนะสำหรับเราข้อเสียของที่นี่ก็คือบางทีระบบการทำงานการจัดการอาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่บางที HR ทำงานช้าโดยตัวเราเนี่ยที่บอกว่าเริ่มงานไปวันที่ 12 พฤษภาจริงๆแล้วเราได้เริ่มงาน 19 พฤษภากว่าที่เขาจะเอาเราเข้าระบบได้ใช้เวลาแบบค่อนข้างนานทำให้เราอยู่ในอุทยานแบบที่ไม่มีงานทำมาประมาณ1 อาทิตย์อันนี้ก็เป็นแค่ประสบการณ์เราแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนเราที่มาช้ากว่าเราก็มาถึงก็ได้ทำงานเลยดังนั้นมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับการทำงานและความพร้อมของระบบ HR ในตอนนั้นด้วยส่วนขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราจะต้องทำก่อนจะเริ่มงานนะคะคือการไปเอายูนิฟอร์มอันนี้ก็จะฟรีเขาก็จะมีให้เราแต่ว่าเราต้องไปเอาเองงงทางมากกูไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้เหมือนแบบกับ employee uniform เหมือนเป็นห้องลับแบบใต้ดินของสายลับคือแบบไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงเขาก็จะถามชื่อถามเลข employee เราถามไซส์เสื้อเรานะคะแล้วเขาก็จะให้เสื้อทำงานมาทั้งหมด3 เซตด้วยกันพาร์ทนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานในอุทยานนะคะเราทำงานทั้งหมด2 ที่ด้วยกันงานหลักเราก็คือเป็น housekeeper ที่ Curry Village ส่วนงาน2ก็คือทำ cook helper ที่ Pizza Deck นะโซน Curry Village เหมือนกันส่วนโอกาสในการทำงาน2นะคะก็ขึ้นอยู่กับจำนวน employee ที่นายจ้างต้องการในตอนนั้นเนาะเราสามารถที่จะไปเดินหาตามที่ทำงานต่างๆได้เลยว่าเขาต้องการ employee หรือเปล่าส่วนเรทการทำงานนะคะในปีที่เราไปอยู่ที่ 15.5 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงถ้าทำงานเกิน8 ชั่วโมงต่อวันหรือว่ามากกว่า20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เราก็จะได้เป็นเรท OT คือประมาณ 23.25 ดอลลาร์เราทำงานไปทั้งหมด14 สัปดาห์นะคะช่วงแรกก็ขยันมากก็เลยทำไป6 วันต่อสัปดาห์แต่ว่าตอนหลังมาก็เหนื่อยก็เลยเปลี่ยนมาเหลือแค่5 วันต่อสัปดาห์แต่ว่าเน้นวันละ8 ชั่วโมงขึ้นไปซึ่งเราก็ได้เงินจากการทำงานแบบที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอะไรอยู่ที่ประมาณ 1,700 US ดอลลาร์หรือประมาณ 300,000 เกือบ 400,000 บาทค่ะสำหรับโลเคชันในการทำงานนะคะก็อย่างที่บอกก็คือในโซนของ Curry Village เนาะซึ่งมันใกล้กับ Boys Town มากคือเดินประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นบางทีเราก็อาจจะมีแบบว่าตื่น30 นาทีก่อนทำงานแล้วก็แบบว่ารีบเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปทำงานเลยงานตำแหน่งแรกก่อนละกันก็คือ Housekeeper ที่ Curry Village นะคะซึ่งงานเนี่ยปกติก็จะมี Inspector เทรนให้ก่อนเนาะแล้วพอเราทำเองได้แล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้เราทำเลยอย่างแรกเรามาดูประเภทของที่พักที่เราจะต้องทำความสะอาดนะคะก็คือมีเต็นท์แล้วก็มีคาบินซึ่งเต็นท์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเต็นท์บ้านพักที่เราอยู่ในเต็นท์เนี่ยบางทีก็จะมี1 เตียง2 เตียง3 เตียง4 เตียงแล้วแต่โซนส่วนคาบินเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีก2 ประเภทก็คือเป็นคาบินที่มีห้องน้ำกับคาบินที่ไม่มีห้องน้ำนะคะสำหรับประเภทการทำความสะอาดนะคะก็จะมี2 ประเภทก็คือเป็น departure กับเป็น stayover How many tenants you got today? 16? I got 13. This is for memories. Don't cry. Departure เนี่ยก็คือเป็นการทำความสะอาดหลังจากที่แขกเช็คเอาท์ออกไปนะคะการทำงานก็ทั่วๆไปนะคะก็คือหยิบรถเข็นแล้วก็เอาผ้าอันใหม่เนี่ยถุงขยะหรือถุงใส่ผ้าที่ใช้แล้วเนี่ยมาใส่ในรถเข็นเพื่อเตรียมตัวที่จะไปทำความสะอาดนะคะการทำความสะอาดก็จะมีตั้งแต่เปลี่ยนผ้าปูปลอกหมอนผ้าขนหนูถังขยะ
การวางหนังสือไกด์บุ๊กการวางแก้วน้ำตามจำนวนคนในห้องแล้วก็กวาดห้องถ้าเป็นพวกคาบินเนี่ยก็จะเป็นการดูดฝุ่นแทนหรือคาบินใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการวางทิชชู่หรือการวางผ้าขนหนูที่แบบหลากหลายสเต็ปมากขึ้นมีการล้างห้องน้ำเพิ่มมากขึ้นการวางผ้าขนหนู3 อันมีทั้งแบบผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือแล้วก็เช็ดหน้าแล้วก็ต้องมีแก้วน้ำมีทิชชู่สำรองแล้วก็เวลาล้างห้องน้ำเขาก็จะมีถุงมือให้คือจริงๆแล้วถุงมือเขาก็มีให้ตลอดเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาทำเต็นท์ก็จะไม่ค่อยใส่ถุงมือส่วนผ้าที่ใช้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่ในตู้ลินินที่เขามีไว้ให้นะเป็นเหมือนตู้แบร์บ็อกซ์นั่นเองสำหรับการทำความสะอาดแบบ Stayover นะคะอันนี้ก็จะเบาลงหน่อยเพราะว่าเป็นห้องพักที่คนยังพักต่ออีกคืนนึงอันนี้เราก็แค่เดินไปเช็คว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มไหมบางทีมันก็จะมีแค่แบบเปลี่ยนผ้าขนหนูหรือว่าไปเปลี่ยนถุงขยะอะไรพวกนี้สำหรับช่วงเวลาการทำงานนะคะก็จริงๆเขาก็ให้เวลาเรา8 ชั่วโมงนั่นแหละเวลาเริ่มงานก็อยู่ที่ประมาณ8 โมงครึ่งเลิกงานที่5 โมงเย็นนะคะส่วนการพักเบรกเนี่ยก็จะมีพัก15 นาที2 ครั้งรอบเช้ากับรอบบ่ายไม่ต้องคล็อกอินคล็อกเอาท์แล้วก็จะมีพักเที่ยงอีก30 นาที1 ครั้งนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องพักเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นการผิดกฎหมายอันนี้เราก็ต้องไปคล็อกอินแล้วก็คล็อกเอาท์ให้อยู่ภายในเวลา30 นาทีการทำงานเนี่ยสามารถทำเสร็จแล้วออกก่อนได้หรือจะช่วยเพื่อนก็ได้หรือจะถามเขาว่ามีอะไรให้ทำไหมเพื่อที่จะเก็บชั่วโมงหรือถ้าเราทำไม่ทันวันนั้นถ้าแบบว่าห้องเยอะมากเขาก็จะมีส่งคนมาช่วยบ้างนะคะส่วนบรรยากาศใน housekeeping นะคะก็ด้วยความที่มันเป็นงาน outdoor กลางวันก็จะร้อนมากๆการเข็นผ้าขึ้นเนินลงเนินก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ hiking แล้วก็ weight training ไปในตัวถ้าแบบใครที่ชอบออกกำลังกายหรือว่าชอบเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยงานนี้ก็อาจจะเหมาะแต่ถ้าใครที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนก็อาจจะตกใจนิดนึงงานนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะมีโลกของตัวเองหน่อยเพราะว่าเราทำงานคนเดียวใช่ไหมอยู่ในห้องทำความสะอาดคนเดียวไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายเท่าไหร่บางทีก็จะมีการแบบใส่หูฟังเพลงบ้างเนาะหรือบางทีก็อาจจะต้องมีการตอบคำถามแขกเทรลนี้ไปทางไหนห้องน้ำไปทางไหนบางทีก็จะได้ฝึกภาษาก็ตรงนี้แหละแล้วเราก็ชอบสังคมใน housekeeping มากๆเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยบางวันเขาก็มีการเลี้ยงพิซซ่าหรือว่าชวนกันดูหนังระบายสีหรือว่ามานั่งพูดคุยกันบรรยากาศก็จะดูชิลๆเหมือนครอบครัวอะไรประมาณนี้ส่วนการแต่งกายของ housekeeper เนี่ยก็จะเป็นเสื้อโปโลสีดำกางเกงกากีแล้วก็รองเท้าหุ้มส้นแล้วก็อาจจะมีกิมมิคเพิ่มเติมเช่นเข็มขัดเสื้อหนาวหมวกแก๊ปซึ่งถ้าทำงาน outdoor แบบนี้เนี่ยเราสามารถขอหมวกบักเก็ตมาได้ซึ่งน่ารักมากเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูอย่างที่เราชอบมากก็คือเสื้อกั๊กน่ารักมากเหมือนกันตอนนั้นที่เราทำงานเนี่ยนายจ้างก็มีให้รองเท้าฟรีมาคู่หนึ่งแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับนายจ้างแต่ละที่ทำงานเนาะใน housekeeping เนี่ยบางทีเราก็จะมีทิปที่แบบวางไว้บนเตียงบ้างเวลาเราเข้าไปทำความสะอาดเนาะทิปที่เราได้มากที่สุดก็คือ30 ดอลแต่ว่ามันก็จะมีคลาสกันไปแล้วแต่โซนที่เราไปทำวันนั้นว่าแบบเขาจะวางให้เราหรือเปล่าเราก็สามารถเก็บเองได้เลยแล้วก็สำหรับงานที่2นะคะที่เราทำก็คือ Cook Helper ที่ Pizza Deck ใน Curly Village เหมือนกันเนาะหลักๆเนี่ยการทำงานก็คือจะอยู่ในครัวทำพิซซ่า3 หน้ามีหน้าเพลนหน้าชีสหน้าเปปเปอโรนีอะไรแบบนี้เนาะตามจำนวนที่เขาสั่งถ้า employeeไม่พอบางทีเขาก็จะเรียกให้เราไปช่วยข้างหน้าบ้างก็คืออาจจะให้เราไปช่วยทำพิซซ่านอกเหนือจาก3 หน้านี้เนาะบางทีก็มีให้เราไปทำเสิร์ฟหรือว่าล้างจานแล้วแต่คำสั่งเขาส่วนเวลาการทำงานนะคะก็อยู่ที่เริ่มงาน6 โมงเย็นแล้วก็เลิกงาน4 ทุ่มแล้วแต่ว่าเขาอยากให้เราทำกี่ชั่วโมงแต่ว่าภายในชั่วโมงนั้นเนี่ยก็จะมีให้พัก15 นาทีต่อการเข้างาน1 ครั้งตอนนี้เราก็มาทำงาน2นะคะใช่เป็นงานสำที่ดีมากแล้วก็จะมีงาน3 4 5 6 7 8 9 10ตามมานะคะเพราะว่าเรามีไฟมากส่วนการทำงานก็ค่อนข้างชิลสามารถทำงานไปด้วยเปิดเพลงฟังไปด้วยได้บางคนก็จะแบบเอาลำโพงมาเองหรือว่าในพิซซ่ามันก็จะมีลำโพงใหญ่ๆซึ่งแบบก็ผัดกันต่อบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงของตัวเองอะไรแบบนี้พาร์ทต่อไปเราจะมาพูดถึงสถานที่สำคัญต่างๆในอุทยานนะคะว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือ housing ซึ่งเราได้พูดไปแล้วเนาะมันก็คือสถานที่ที่เราเช็คอินเช็คเอาท์หรือว่าสอบถามข้อมูลเรื่องที่พักต่างๆสถานที่ถัดมานะคะคือ wellness center เนี่ยก็จะเป็นที่ที่ employees มา hang out กันเล่น Wi-Fi หรือว่าเล่นฟิตเนสหรือว่าทำกิจกรรมส่วนกลาง
สถานที่ต่อมาก็คือ HR Office นะคะสถานที่นี้เนี่ยก็จะเป็นที่ทำงานของ HR ตั้งอยู่บริเวณ Village Store เนาะตรงนี้เนี่ยก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำงาน ไม่ว่าเราจะสอบถามเรื่องนายจ้างว่า paycheck อะไรต่างๆก็มาที่นี่ได้สถานที่ถัดมานะคะก็คือ Visitor Center ก็จะเป็นฟีลเหมือน reception ของอุทยานเนาะที่นี่ก็จะเป็นที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุทยานการเดินทางภายในอุทยานต่างๆให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะนอกจากนี้ที่ Visitor Center นะคะก็ยังมีมิวเซียมที่เราสามารถไปเดินดูประวัติของอุทยานได้หรือว่าคนดังๆที่เคยมาทำกิจกรรมในอุทยานนี้แล้วก็สถานที่ต่อไปนะคะก็คือเป็นเหมือนเธียเตอร์ที่อยู่ข้างหลัง Visitor Center นะคะที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนสถานที่ฉายหนังสั้นฟรีของ Yosemite แล้วก็สถานที่ถัดมานะคะก็คือ Art and Nature Center ที่ Happy Isle ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนมิวเซียมนะคะบอกเล่าเรื่องราวกับสัตว์ต่างๆในอุทยานว่ามีอะไรบ้างนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคลาสศิลปะที่เราสามารถที่จะไปจอยได้อันต่อมานะคะคือ grocery เนี่ยก็จะมีหลายที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Village Store Curly Store แล้วก็ Valley Lodge นะตรงนี้เนี่ยเราก็จะเป็นส่วนที่ไปซื้ออาหารเครื่องดื่มของใช้หนังสือของฝากอะไรแบบนี้เรียกได้ว่ามีทุกอย่างจริงๆในอุทยานนะคะในส่วนของร้านอาหารนะคะถือว่ามีเยอะมากๆในอุทยานถ้าเป็นบริเวณ Curly Village เนี่ยก็จะมี Pizza Deck แล้วก็มีบาร์นะคะในตอนเช้าก็จะมี Breakfast ที่ห้อง Pavilion ด้วยแล้วก็มีร้านกาแฟที่ชื่อว่า Coffee Corners Employee ต่างๆก็จะมากินกาแฟกันแต่ว่าก็จะเปิดถึงแค่ประมาณ 11 โมงอะไรประมาณนี้นอกจากนี้บริเวณอื่นๆของอุทยานนะคะก็จะมีพวก Valley Lodge นะซึ่งเราชอบไปกินโปเกโบมากแล้วก็จะมี Village Grill ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆกับ Village Store เนาะที่นี่นะก็จะขายพวกเบอร์เกอร์ Tender Chicken หรือว่า French Fry แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีร้าน Dickness Deli นะคะขายพวกซุปแซนด์วิชหรือว่าไอศครีมแล้วก็ส่วนใหญ่ร้านอาหารในอุทยานเนี่ยก็จะลด 50% ให้สำหรับพนักงานทั้งหมดเลยจะมีแค่บางร้านที่ลดแค่ 15% สถานที่ต่อไปนะคะก็อยู่ใน Curly Village ก็คือ Mountaineering Store นะคะเป็นที่ขายอุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่าปีนเขานะแล้วก็ขายพวกเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์ outdoor ดังๆ เช่น North Face หรือว่า Patagonia Kawu อะไรพวกนี้สถานที่ต่อมานะคะก็คือ Post Office หรือว่าไปรษณีย์นั่นเองสามารถที่จะรับส่งของในอุทยานได้เหมือนไปรษณีย์ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็เวลาของมาส่งเนี่ยก็สามารถที่จะมารับที่นี่ได้หรืออีกที่หนึ่งที่เราสามารถรับได้ก็คือที่ Housing นะสถานที่ถัดมานะคะก็คือ Wilderness Center เนาะก็จะตั้งอยู่ข้างๆกับ Visitor Center ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเป็นที่ทำงานของ Park Ranger นะเวลาที่เราอยากจะได้ใบอนุญาตในการตั้งแคมป์หรือเดินป่าเนี่ยนอกจากที่เราจะขอในเว็บไซต์ได้แล้วก็สามารถเดินมาขอที่นี่ได้เหมือนกันแล้วก็สถานที่ถัดมานะคะก็คือเป็น medical clinic เนาะก็จะเป็นเหมือนคลินิกเล็กๆที่สำหรับเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรที่มันไม่ได้หนักมากขนาดนั้นก็สามารถมาทำที่นี่ได้แล้วก็เป็นที่เราทำ drug test ในตอนแรกด้วยวิธีการเดินทางในอุทยานนะคะเราแบ่งเป็น4หัวข้อละกันข้อแรกคือการเดินนั่นเองซึ่งการเดินในอุทยานก็ค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่าสถานที่สำคัญเนี่ยก็เชื่อมกันหมดเลยหรือว่าถ้าใครไม่ได้แบบเหนื่อยมากก็เดินไปเรื่อยๆก็มีวิวอะไรแบบนี้ไปตลอด2ข้างทางแต่ว่าในตอนกลางคืนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันมืดมากๆอาจจะต้องมีไฟฉายหรืออาจจะต้องระมัดระวังตัวเองจากสัตว์ป่านิดนึงแบบที่2นะคะก็คือการขึ้น Shuttle Bus เนาะ Shuttle Bus ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่ารับส่งตามจุด Shuttle Bus ก็จะมี2สายด้วยกันเป็นแบบ Green Line กับ Purple Line นะคะ Green Line เนี่ยก็จะเป็น Big Loop ก็จะวิ่งใน loop ที่ใหญ่กว่าก็จะวิ่งตั้งแต่จาก Curly Village ที่เราพักอยู่เนี่ยไปถึง El Capitan ซึ่งแบบว่าเกือบจะออกไปนอกอุทยานแล้วก็วนกลับเข้ามานะคะส่วน Purple Line เนี่ยก็จะเป็น Small Loop วิ่งแค่จาก Curly Village ไปถึง Village Store นะคะแล้วก็อย่างที่3ก็คือการปั่นจักรยานนะคะก็สามารถที่จะเช่าจักรยานได้จากที่ Bike Rental นะแล้วก็บางทีก็จะมีส่วนลดให้กับ employee หรือว่านอกจากนี้เราสามารถที่จะซื้อจักรยานมาเองได้แล้วก็จะขายต่อใน Yosemite Exchange ใน Facebook Group นะคะแล้วก็ในส่วนที่4นะคะก็คือการนั่งรถส่วนนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ไกลๆหน่อยอาจจะแบบนอกอุทยานซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะนั่งไปกับเพื่อนฝรั่งที่มีรถนะคะและอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการนั่งยานบัสนะคะซึ่งเป็นรถบัสที่เราได้พูดถึงกันในตอนต้นของคลิปเนาะสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวเมืองใกล้ๆนะคะก็สามารถนั่งยานบัสได้เช่นไปเมืองเซตเฟรสโนหรือว่า Mariposa เนาะสามารถเข้าไปดูพวกรูทเส้นทางราคาของยานบัสได้ในเว็บไซต์เลยพาร์ทนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกิจกรรมใน Yosemite นะคะ
หลักๆก็จะมีไฮกิ้งเนาะมีทั้งที่เป็นเทรลหลักแล้วก็เป็นเทรลที่แบบว่าดูกันแค่ใน employee จะมีทั้งง่ายปานกลางแล้วก็ยากให้เลือกนะคะอย่างง่ายๆเนี่ยเราก็แนะนำ Lower Yosemite Fall หรือว่า Mirror Lake นะคะ ถึงมิลเลอร์เลคกันแล้วนะคะทุกคนจากที่ไปเดินอะไร ส่วนปานกลางเนี่ยเราก็ขอมอบให้กับ Miss Trail นะคะซึ่งก็คือ Vernal Fall หรือว่า Nevada Fall แล้วก็ Sierra Point ที่อาจต้องปีนหินขึ้นไปนิดหน่อยเป็นจุดชมวิวอะไรแบบนี้นั่นเองแล้วก็ในที่ยากสำหรับเราก็คือเป็น Glacier Point กับ Half Dome Glacier Point ก็ใช้เวลาเดินประมาณแบบ6ชั่วโมงไปกลับมั้งแล้วก็ Half Dome ก็ประมาณ15ชั่วโมงสำหรับเราส่วนที่ลับๆนะคะก็จะมี The Couch Hidden Falls แล้วก็ Middle Earth ก็แนะนำว่าให้ไปกับคนที่เป็นโลคอลก่อนเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วเทรลมันก็ไม่ได้แบบเห็นง่ายขนาดนั้นส่วนกิจกรรมต่อมานะคะก็คือการ climbing หรือว่าการปีนนั่นเองการปีนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบใช้เชือกกับไม่ใช้เชือกเนาะปีนใช้เชือกเนี่ยก็จะมีทั้ง top rope แล้วก็มี lead climbing ส่วนไม่มีเชือกเนี่ยก็คือ bouldering เนาะส่วนการปีนเนี่ยถ้าใครที่แบบไม่เคยปีนมาก่อนอยากลองหรือว่าไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถที่จะ make friend กับเพื่อนที่ชอบปีนแล้วก็ติดตามไปกับเขาได้แล้วก็กิจกรรมต่อมานะคะก็คือการไบกิ้งหรือว่าการปั่นจักรยานนั่นเองซึ่งเราเคยปั่นอยู่แค่2ลูปหลักๆก็คือปั่นจาก Gully Village โซนที่พักเราไปถึงเอลคาปิตานแล้วก็อีกลูปหนึ่งก็คือจากที่พักเราไปถึง Valley View ซึ่ง Valley View เนี่ยก็เป็นอีกวิวพอยต์หนึ่งที่สวยมากๆของ Yosemite ถ้าใครมาก็แนะนำให้ไปในจุดนี้เหมือนกันแล้วก็กิจกรรมต่อมานะคะก็คือการ rafting แล้วก็การว่ายน้ำในแม่น้ำเมอร์เซดนะคะก็น่าจะเป็นช่วงตั้งแต่เราไปถึงจนถึงกลางเดือนมิถุนาก่อนที่น้ำจะลดนะคะและนอกจากนี้นะก็ยังมีแคมปิ้งนะคะสามารถไปกางเต็นท์ตามจุดต่างๆในอุทยานได้แล้วก็มีไฮไลนิ่งที่เป็นเหมือนการพาดเชือกระหว่าง2จุดแล้วก็เดินไต่เชือกกิจกรรมต่อมานะคะก็คือการไป road trip อันนี้เนี่ยเราก็เคยไปกับเพื่อนที่มีรถนะคะเทเนยาเลคแล้วก็เมเลคทัวร์ลามีเมโดสก็จะเป็นสถานที่หลักๆที่เราได้ไปมาสวยมากสวยกว่าในตัวอุทยานมากคือถ้ามีโอกาสเจอเพื่อนที่ขับรถก็อาจจะชวนเพื่อนไปเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ Hello everyone, today we going to Tenaya Lake. และนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมเล่นวอลเลย์บอลแบดมินตันที่ชายหาด Housekeeping Camp นะคะก็เป็นเหมือนคอมมูนิตี้ที่แบบคนไปเล่นวอลเลย์กันแล้วเราก็ซื้อไม้แบดไปตี Okay, Tescas, contestant number 1. และนี้นะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เขาจัดให้สำหรับพนักงานเนาะเป็นปาร์ตี้งานไพร์จัดช่วงเดือนมิถุนายนมีอาหารฟรีมีโฟโต้บูธมีคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเพื่อนพนักงานคนอื่นๆด้วยกิจกรรมต่อมานะคะก็คือการไปเดินมิวเซียมก็อย่างที่บอกนะคะก็จะมี Visitor Center แล้วก็มีโรงหนังที่อยู่ข้างหลัง Visitor Center เนาะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี Adam and Sale Gallery อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าไม่ใช่ออกแนวมิวเซียมขนาดนั้นแต่ว่าจะเป็นเหมือนที่ขายภาพถ่ายอุปกรณ์ถ่ายภาพแล้วก็มีฟิล์มอะไรพวกนี้ขายด้วยนอกจากนี้ก็ยังมี Indian Village นะคะซึ่งเป็นเหมือนแบบเรียกว่าเป็นมิวเซียม outdoor แล้วกันที่แบบว่าไปเดินดูสิ่งปลูกสร้างแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ Art and Nature Center นะคะตรงนี้ก็จะเป็นมิวเซียมบอกเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ป่าที่อยู่ใน Yosemite แบบว่ามีอะไรบ้างส่วนใหญ่มันจะเป็นคล้ายๆกับศูนย์เรียนรู้แก่เด็กที่แบบว่ามาเที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี Art Class ให้จอยได้บางทีก็จะมี Painting Drawing หรือว่าเป็น Mosaic ซึ่ง Mosaic ก็คืออะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็น Mosaic Vernal Fall นะคะที่เรามีโอกาสได้ไปทำที่ Art and Nature Center เนาะและนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะไปแฮงเอาท์ที่เมโดก็คือเป็นเหมือนทุ่งโล่งๆมันจะมีโซนที่แบบว่าเขาปิดถนนอะแล้วเราก็จะไปนอนกลางถนนกันแล้วก็แบบดูดาวรอบๆก็จะเป็นเหมือนแบบมีภูเขาเป็นแบบฉากหลังอะไรเงี้ยแบบมันดีมากแล้วก็เปิดเพลงฟังกันปาร์ตี้กันอะไรแบบนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราแนะนำไปแฮงเอาท์ได้กับเพื่อนแบบชิลมากๆก็คือ Yosemite School อันนี้ก็จะอธิบายไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหนก็คือเป็นเหมือนโซนโรงเรียนใน Yosemite แต่ว่าไม่เคยเห็นนักเรียนเลยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบไปนั่งชิลไม่ค่อยมีใครรู้จักแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบท
ทุ่งหญ้ากว้างๆแล้วก็เป็นฉากแบบภูเขาอยู่ข้างหลังอีกแล้วอะส่วนนอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะมีทำกิจกรรมนอกอุทยานก็คือการลงไปซื้อของในเมืองนั่นเองไม่ว่าจะเป็น Fresno Merced Groveland อะไรพวกนี้ก็อาจจะแบบติดรถไปกับเพื่อนบ้างหรือว่าลงไปพร้อมกับ HR ตอนที่ทำ Social Security อะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าไม่ได้ลงไปกับเพื่อนหรือว่าไปกับ HR นะคะก็อาจจะใช้หยาดบัสได้เหมือนกันสำหรับสภาพอากาศใน Yosemite นะคะตอนที่เราไปมันก็คือช่วงซัมเมอร์เนาะแต่ว่าตอนปลายพฤษภาก็ยังหนาวอยู่หนาวมากๆเลยตอนกลางคืนต้องแบบว่าเปิดฮีตเตอร์แล้วบางสถานที่ก็ยังมีหิมะอยู่ด้วยถ้าพูดถึงสภาพอากาศของวันหนึ่งนะคะตอนเช้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหนาวเนาะมันจะมาร้อนอีกทีตอนเที่ยงแล้วก็เป็นร้อนแบบร้อนแห้งส่วนตอนกลางคืนก็จะกลับมาหนาวอีกรอบบางทีเวลาไปทำงานเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าพกเสื้อหนาวไปตอนเช้าเสร็จแล้วก็ตอนเที่ยงก็ถอดออกแล้วตอนกลางคืนก็กลับมาใส่ใหม่ในอุทยานนะคะบางทีก็มีฝนบ้างแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ตกอยู่แค่ครั้งเดียวที่แบบหนักๆส่วนในช่วงหน้าร้อนที่เราไปอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะมีช่วงที่แบบมีไฟป่าเนาะจะเป็นช่วงประมาณปลายกรกฎาคมหรือว่าต้นสิงหาอะไรแบบเนี้ยที่แบบมันมีควันลอยเข้ามาในอุทยานถ้าทำงาน outdoor อย่าง housekeeper เนี่ยคือจริงๆมันแย่มากมันมีปีที่แย่กว่านี้อีกที่เขาแบบอพยพลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันยังไม่ได้ถึงขนาดร้ายแรงอาจจะให้แค่แบบใส่แมสแล้วก็โอเคดูแลตัวเองแต่ว่าก็ยังทำงานอยู่สำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่แบบหายากมากๆใน Yosemite ก็คือสัญญาณเนี่ยมันมีเป็นแค่บางจุดเท่านั้นนะทุกคนตรงที่เราอยู่ใน Curly Village เนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นจุดที่เราทำงานหรือว่าจุดที่เราพักมันจะมีแค่บางครั้งที่แบบว่าขึ้นมาสักขีดนึงให้เราได้แบบสามารถส่ง iMessage แต่มันก็จะมีจุดที่แบบสัญญาณเน็ตแรงมากๆเลยในอุทยานเช่น Valley Lodge Village Store Dickens อะไรพวกนั้นใครมาเนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็น Verizon หรือว่า T-Mobile ส่วนในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยก็จะมีให้เล่นที่ Wellness Center ที่ Pizza Deck ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ต้องรอช่วงดึกๆที่แบบว่าคนกลับไปนอนกันหมดแล้วสำหรับในพาร์ทนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องเช็คเอาท์เนาะพอถึงใกล้วันจบงานแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มไปคุยกับ Housing แล้วว่าแบบโอเคเราจะออกวันนี้นะเราจะต้องเดินไปคืนกุญแจกับที่ Housing แล้วก็เซ็นเอกสารเหมือนแบบว่าโอเคเราเช็คเอาท์แล้วซึ่งเขาก็จะอนุญาตให้เราอยู่ต่อหลังจากที่เราแบบเลิกงานจริงๆได้อีกประมาณ 2-3 วันเตรียมตัวเก็บของล่ำลาเพื่อนๆหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราบอกตรงๆว่าค่อนข้างแบบเศร้ามากๆเพราะว่าเราแบบใช้เวลาอยู่ในอุทยานมาประมาณแบบ3 เดือนกว่าๆแล้วมันก็รู้สึกเหมือนผูกพันแล้วระหว่างนั้นอ่ะมันก็เห็นเพื่อนทยอยออกไปจากอุทยานทีละคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นช่วงที่แบบเว้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรุ่งขึ้นเราจะต้องออกจากอุทยานแล้วมันเศร้ามากโอเคก็จบไปแล้วนะคะกับการแชร์ประสบการณ์การทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตในอุทยานเนาะก็สรุปแล้วว่าการมาทำงานที่นี่เนี่ยเราก็ได้อะไรหลายๆอย่างเลยแบบว่าการเปิดโลกในแง่มุมต่างๆการได้ใช้ชีวิตการเจอเพื่อนที่แบบว่าหลากหลายเชื้อชาติมันทำให้เราได้เติบโตในมุมอีกมุมหนึ่งของชีวิตเราแบบมีความสุขมากๆกับการอยู่ที่นี่ทั้งหมด3 เดือนครึ่งเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วด้วยแล้วก็ชอบทำกิจกรรม outdoor ก็ถือว่าแบบที่นี่เป็นที่ที่เรา enjoy การใช้ชีวิตมากๆแบบอยากทำอะไรก็ทำตอนไหนก็ได้อยู่กับเพื่อนมันคือชีวิตที่แบบมันไม่สามารถกลับมาใช้แบบนี้ได้อีกแล้วอะแล้วเราก็ได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเช่นการปีนเขาครั้งแรกการแบบกระโดดน้ำลงในแม่น้ำอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันคือการได้ออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองอย่างแท้จริงเลยก็แนะนำนะคะใครที่อยากมาทำงานเก็บเงินแล้วก็เป็นคนที่ชอบลุยๆสาย outdoor ชอบธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ติดโทรศัพท์มากขนาดนั้นก็แนะนำให้มาทำงานที่ Yosemite นะคะแล้วก็ใครที่อยากดูภาพรวมความเป็นอยู่ใน Yosemite เรื่องราวที่แบบเป็นเหมือน memory ของเราก็ได้ทำคลิป Memories of Yosemite ลงใน YouTube ของเราเหมือนกันก็สามารถไปติดตามกันได้แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เป็น Hike Half Dome นะคะซึ่งเป็น Hike 15 ชั่วโมงที่แบบนานที่สุดที่เราเคยทำมาสำหรับการเดินป่าก็สามารถไปติดตามได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่กำลังอยากไปทำงานที่ Yosemite นะใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามมาในคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ